สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นกับหมา EP ที่2 EP 1ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูนะคะมันอาจจะอยู่ด้านล่างไม่ใช่ description box นะคะอาจจะอยู่ด้านล่างตรงต่อจากคลิปนี้นะคะก็วันนี้จะมาเล่นกับคุณหญิงจำปีนะคะจำปากินอยู่ก็คลิปก่อนเราลืมบอกนะคะมันเป็นเพศเมียทั้งคู่เลยนะคุณประกาศมากค่ะจำปาดูสิจำปีมันไม่กินแล้วอ่ะจำปีมันไม่กินแต่คุณจำปายังกินไม่เลิกเลยดูสิเลิกแล้วขอเอากล้องถ่ายมาแย่งของจำปีเขาอีกเนี่ยคุณจำปาค่ะเดี๋ยวเอาอาหารของจำปีเข้าไปไว้ในกรงเดี๋ยวคุณหญิงจำปามาแย่งค่ะเสร็จยังจะอยู่หน้าบ้านไปเลือดใครออกเนี่ยหรือไม่ใช่เลือดติ๋งต่ำโอ๊ยหนักเห็นหน้ามันเนาะจำปีอันนี้จำปีนะคะตัวมันจะเล็กแต่ก็หนักมันชอบอยู่หน้าบ้านอันนี้แบบอยู่หลังบ้านนะไปไหนอ่ะก็คลิปนี้ขอบคุณไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะก็ IG ของเราเดี๋ยวเราจะบอกนะคะก็เป็นนิชาพันธ์49อาจจะเขียนไว้ให้ใน description box นะคะถ้ายังไม่ลืมนะก็คลิปนี้ไปแล้วนะบาย